สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีจ้าครับยินดีต้อนรับเพื่อนเข้าสู่ช anel แฟนบอยมาจ้าเรามารีแคอืปมิสคิวมังงะมสายตา EP 3กันจ้าเราถูขออกนุญาตรีแคปแบบสั้นๆว่าสั้นไปใช่ฉันยังไม่เห็นดีเทลอะไรเลยสิ่งที่ฉันเห็นคือดีเทลบินค่าไฟสิ่งที่ฉันเห็นคือการปิดแผลที่กำลังเกือบจะเป่าเหม่งอุ๊ยย่าละเอางี้ดีฉันกว่าทุกคนเห็นการยิ้มมุมปากนั้นถูกต้องเราว่าเราจะต้องระดมทุนแล้วล่ะๆอุ๊ยโอ้ยต้องไปช่วยแล้วป้า ก็ถูก คนละโอนมาสักคนละแสนก็น่าจะช่วยได้ด้วยรวดทาเร็วงนี้ค่ะ ขึ้นเนาะทางนี้เลยนะจ๊ะ ช่วยเราเราเริ่มบอเราก็กตัวเลขแล้วนะระดมเราเริ่มบอกตัวทุนช่วยเราเลขแล้วนะเออ อะไรอใช่ย่างนี้ ค่าค่าไฟของของของอะไรนะของเคขอเขา 400บ้านฉัน4,000เนาะค่ารักษาพยาช่วยบาลใดๆเห็นไหมที่เขียนไว้ไหนจะค่าแม่บ้านที่มาช่วยดูแลพ่ออีกอืมเอองั้นเอเราก็เห็นแล้วอเนาะว่าแสดงว่าจากเหตุการณ์ในวันนั้นแสดงว่าแม่ไปใช่ไปไหนคะบายไม่บายสบายอ๋อแล้วคือพ่ออาจจะแบบพ่อรอดแต่ติดเตีเออยงใช่ไหมใช่อาจจะเป็นอืเจ้าชายนิม ทราไปเลยอะไรอย่างเงี้ยอืมเนี่ยแล้วเนี่ยมันจะเป็นต้นเหตุทำให้ฉันว่าผู้หมวดอะรู้ละพัดอะรู้แล้วแหละว่าแบบพัดพ่อของตัวรู้สิเองอะไปทไปทำไปทำำก็เขารู้สิก็สะอึกไปแล้วว่าไม่เห็นหรอพัดรู้ตั้งแต่นู่นแล้วว่าที่เขาสืบประวัติเคไงอ่าพัดรู้อยู่แล้วแต่ว่าคือไม่แต่ตอไม่รู้ว่านแรกอะอาจจะเขาไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าขนาดนี้รอดอยู่อ๋อเออพอรู้ว่ารอดปุ๊บแล้วต้องเนี่ยไม่มีตังค์เราต้องมาดูแลเดี๋ยวนางอาจจะต้องแบบว่ารักในรอยช่วยเหลือแค้นเหรอรักในรอยแค้นเหรอแต่คือผูกปมโหดนะว่าพ่อของคนหนึ่งทำให้ชีเออวิตของนี่ของอีกคนครอบหนึ่งครัวอีกครอบครัวหนึ่งพินาศพังทลายวินาศไปเลยนะเนี่ยเลยเออ่ะอือมตายแล้วโอ้โหดเอ็กแซโหดกมากนะฉันบอกเลยจริงคือเพลงพี่เต๋อพุทธินันท์ลอยขึ้นมาเลยเออเพราะฉันเอพี่งก็รู้ว่ารักเธอมากกว่า ใช่เพลงที่พี่เต๋อเรวัตพุทธินันท์ก็ต้องเข้าอืมหรอรักในรอยแค้นนะจ๊ะรักในรอยแค้นไม่รู้ตอนดูอีพีนี้นะทำไมฉันนึกถึงเพลงหนึ่งแต่แบบมันอาจจะไม่ค่อยเข้ากับเนื้อหาก็ไม่รู้แต่ว่าเพลงนี้มาในหัวเพลงอะไรตลอดเลยนั่นคือต่างคนต่างพูดไม่ออก อืม แต่มองตาเท่านั้น รักเทียมกันมาโดนกันขวางทางไปโอ้เออโลกทั้งใบให้นายคนเดีเดียวยวคนเดียวใช่ปีนลึกมาก คุณจ๊ะไม่รู้สิพอฉันเห็นเขามองหน้ากันแล้วฉันก็นึกแต่เพลงนี้ออกอย่างเดียว อ่ะมาเรารีแคปมาดีกว่าโอเคอ่าโอเคก็พอพอเราเห็นตอนแรกอะมันก็แอบมีสงสัยนะว่าอ้าวเคเมื่อกี้ที่ยังดูแพนิคอยู่อะเอแต่พอกอลับมาปุ๊บแอบมองปุ๊บอ้าวปุ๊บแล้วก็ออกไปเลยออกไปเลยใช่ไหมอืมเออนี่ตอนแรกนะก่อนที่จะดูอีพีนี้อืมแอบมีแว็บคิดที่ป้าเคยบอกว่าเฮ้ยนีโอไม่น่าจะมาเป็นผู้ช่วยตำรวจแค่นั้นใช่บางไปถูกปะ เนาะใช่คือไหมคือตอนนี้กำลังรู้สึกว่าพอพอเขาเล่าเรื่องสารเตี้ยขึ้นมาเนี่ยเลยรู้สึกว่าเนครอสไม่ได้มีเพียงหนึ่งเว้ยเนคใช่รอสคือกลุ่มบุคคลนึกออกเป็นปะหมายถึงว่าองค์กรฆาตกรเนชุดดำเงี้ยอืเหรอมหมายถึงว่าฆาตกรเนครอสที่ทำตามเนครอสคือกลุ่มบุคคลที่ร่วมกันใช่แต่ว่ามันตั้งโดยสารเตี้หลักการยขึ้นมาการรวมกลุ่มพวกนี้มันก็ต้องมีลีดไงอ่าถูกปะต้ใช่องเฮ้ยมีลีดเดอร์พอพูดบอกว่าเป็นกลุ่มบุคคลขึ้นมาเนี่ยมันเลยทำให้ว่าเป็นไปได้ไหมที่ทั้งนีโอ พี่ธานแล้วก็ทั้งพ่อพี่ธานพี่ธันแล้วก็ทางเคเป็นคนร้ายหมดเลยแค่เคอะเป็นคนออกแบบไว้ให้ว่าแบบนี้แล้วคนส่วนตัวอื่นเนี่ยคิดว่าเคไปจัดการอ่ะไม่ใช่เว้ยส่วนตัวยังคิดว่าเคคือแค่คนวาด อืมอืม
เคแค่มาช่วยไขเป็นคนวาดแล้วก็มาช่วยไขคดีจากไฟล์ที่มันเสียไปคือนีโอเนี่ยเรายังไม่เห็นอะไรเลยถูกไหมอืมทุกอย่างยังเป็นศูนย์อยู่ซึ่งมันก็สามารถเป็นผู้ต้องสงสัยในความคิดของพวกเราได้ที่เราแปลกกันไว้อืมมันก็ยังมีอีกหนึ่งคนที่เราก็ยังแอบรู้สึกอยู่สำหรับเจกเองที่เจกยังรู้สึกก็คือจุ๋มคือก็พี่ทันยังแอบมีแบบก็ยังแอบมีความรู้สึกเล็กๆว่าแบบโหลมันเหมือนจะไม่ใช่เนอะมันมีความคือรู้สึกแบบคือไม่รู้อ่ะเอางี้เราว่าเขากำลังเล่าเรื่องราวของฆาตกรต่อเนื่องถ้าเป็นหนังในถ้าเป็นละครในยุคเราก็คือล่าที่อืที่มคนดูเริ่มเอาใจเอนเข้าหาเอาใจฆาตกรอืนึกออกปะ มแต่ล่าเนี่ยคือเขาทำคนเดียวแล้วก็เราเห็นว่ามีเซนเซยูกินึกออกปะคือป้าคือกำลังมองไปในฟิลนั้นว่าไม่ได้ทำคนเดียวเว้ยแต่เนี่ยคือกลุ่มบุคคลที่เห็นถึงความอยุติธรรมของระบบที่มันเกิดขึ้นอืแล้วมก็มาตามเก็บอ่ะน่าจะเป็นกลุ่มความเชื่อหรือแทบจะเป็นลัทธิหนึ่งเลยก็ได้อะนึกออกปะใช่เป็นฉันองค์กถึงได้สงรสัยทั้งเลยอ่ะ3 คนไงป้าเพราะเหรอว่านีโอ possible เป็ก็เป็นนไปไม่ได้คนบอกว่านีโอก็เป็นคนบอกว่าถ้าเป็นเขานะเขาจะเลือกนักการเมืองคนนั้นอ่ะคนแรอืมกเลยเห็นไหมแล้วคือพอคืออะไรนะพออืมจุ๋มก็จะบอกว่าจะช่างเออเอียงจะชอบแบบเน้นข่าวไปทางเทคไซต์ใช่ทางคคือนตอนเนี้ยร้ายหน่อยเขียนป้ารู้สึกว่ามันมีความลัทธิมากแม้แต่เราคนดูเองอ่ะมันก็จะมีบางเว็บที่แบบเฮ้ยเก็บไอ้นี่ก่อนเอเก็บออีนักการเมืองชั่วนี้ก่อนคือพอใช่เราทั้งที่จริงๆแล้วว่าในระบบยุมันไม่ติธรรมของบ้านถูกต้องเราอะศาลเตี้ยมันไม่ถูกนะใช่อืใช่มคืออันแต่เราเนี้ยเชื่อว่าเรามีอารมณ์ร่วมกับสภาพดูความเป็นจริงแล้วเวลาเพราะฉะนั้นอ่ะอันเนี้ยอืมมันลีดให้เราไปได้เขาเรียกอะไรอ่ะมันให้เราเทคไซส์ไปโดยออโตเมติกอ่ะ แล้วการมีตัวละคดูรที่เป็นผู้ประกาศข่าวที่จูง ปากสาแจ๋วมารถเขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็นเสียโน้งให้มวลมน้าวชนคล้อยตาม อ่าเออหวาก็เลยถือนว่าเป็นตัวแปรสำคัญขององค์กรต่อให้เขาไม่ได้เป็นคนที่ลงมือเองแต่เขาคือหนึ่งในคนที่จะสามารถขยายลัทธินี้ได้แล้วด้วยซ้ำอะเขาก็เป็นเจ้าของช่องที่สามารถพูดไปได้เรื่อยๆแล้วก็ลีดโฆคนษกนะลีดมวลชนอืมทำให้คนเห็นด้วยแล้วอืมเอสุดอท้ายมันจะกลายเป็นว่าไอ้ serial killer คนเนี้ยดันมีความชอบธรรมในการฆ่าคนขึ้นมาซะอย่างนั้นอะถูอืกมอืม จริงจริงอ๋อแต่เราอาจจะแบบบางทีผู้ที่ลงมืออ่ะอาจจะอาจจะไม่ใช่อาจจะไม่ใช่พี่ทันถูกป่ะถูกอาจจะไม่ใช่เคอาจฉันยังอาจจะขอปักว่าเป็นเคอาจจะไม่ใช่ทานอาจจะไม่ใช่นีโอแต่ว่าอาจจะเป็นตัวละครอื่นแต่สองคนเนี้ยน่าจะเป็นกุญแจสำคัญของกลุ่มนี้ฉันขอรวมเคเข้าด้วยได้ไหมฉันยังไม่ถามแค่นี้ฉันยังไม่ฉันไม่ซื้อเอคืออสายตาคือในเขาสายว่ามันตาเคมันคือสายตาค้นแค้นแต่ในวิธีการดูแล้วไม่น่าฆ่าคนได้ใช่แล้วก็เขาเขาไม่ได้ฆ่าเขานั้นพายุแค่เป็นอ๋อ ไม่ใช่ค่ะเขาเขาไม่ได้ฆ่าแต่เขาแค่เป็นหนึ่งในองค์กรที่วางแผนเฉยก็เขาเป็นมาสเตอร์มายด์อยู่แล้วเข้าใจป่ะเพราะว่าจริงๆแล้วต้นเรื่องมันก็คือเนครอสซึ่งเขาเป็นมาสเตอร์มายด์ในการเขียนเนี่ยเนครอสก็คือหนึ่งในหนึ่งในหนึ่งในจะพูดอะไรเดียหนึ่งในแชหนึ่งในปเตอร์หนึ่งของชีวิตเออคือตัวเขาคือตัวเขาที่ถูกกดไว้อ่ะเพราะว่าเขาอยากๆอืมทำแบบนี้เขาเกลียดสิ่งเหล่านี้แต่ว่าเขาเลือกวิธีการระบายด้วยการสร้าว่างการ์ตูนและสร้างเนครอสขึ้นมาเนกอะปะอันเนี้ยคือวิธีการ handle แผลในหัวใจเขา เขาอืมไม่ได้เลือก handle แผลในหัวใจด้วยการลุกขึ้นมาไปทำอะไรเป็นฆาตกรถ้างั้นฉันให้อีกเบาะแสหนึ่งยังไงชักจูงอ่ะนอกจากการเล่นทางสายตาที่ทำให้เราอืมแบบมีแอบแวบแล้วนะเสื้อเดดโนตเธอและลักษณะเขาคล้ายแอลไลท์ปะไลท์ยังมีไลท์ที่เป็นคนเขียนเดดโนตคือป้ามองว่าเขาว่าเหมือนแอล
ถ้าลักษณะคล้ายแอลใช่ไหมแต่ว่าฉันน่ะกลับมีความรู้สึกว่าการใส่เสื้อเดธโน้ตของเขากำลังหินว่าอืมตัวของเคเนี่ยจริงๆแล้วเป็นตัวร้ายที่อยู่เบื้องหลังในการฆ่าคนโดยคือการเขียนชื่อคือป้าก็มองคาเจจุกเนาะว่าพอใส่เสื้อเดธโน้ตปุ๊บบุคลิกการเขียนการเดินค่อมๆหน่อยอะไรเงี้ยมีความคล้ายตัวละครในเดธโน้ตซึ่งมันก็อาจจะ represent ได้ว่าคนเนี้ยคือคนเขียนการ์ตูนไงคนเขียนเดธโน้ตคัมภีร์เล่มเนี้ยขึ้นมาแล้วก็คนที่เขาเขียนลงไปตัวละครที่เขาเขียนลงไปกำลังเข้าคิวนึกใช่ออกปะเออซึ่งคนเขียนก็คือไลท์ไงคนอ่าที่เป็นเจ้าของเดธโน้ตถูกปะ คือเขาเป็นแค่คนเขียนแต่เขาไม่ได้เป็นคนลงมือหมายถึงกำลังจะบอกว่าคนลงมือจริงๆคือยมทูตในเรื่องนู้นใช่ไหมอันใช่นี้ก็อาจจะเป็นคนอื่นที่แอคตัวเองว่าเป็นยมทูตที่ไปคิวคนอื่นอืม อืก็อาจจะตีความแบบนั้นได้ไม่รู้แต่ว่าคือส่วนตัวยังค่อนข้างปักใจเชื่อว่าไม่น่าตัวเอกไม่น่าจะมาเป็นฆาตกรเองโอ้ยแต่ว่าสมมุตินะสมมุติอืมถ้าเกิดเป็นฆาตกรจริงๆแล้ว3 คนเป็นฆาตกรหมดเลยในอืแก๊งมเนี้ยแล้วจบขมคือจะเฉียบมากเลยนะไม่ซื้อยังไม่มีทาส่วนงตัวยังส่วนตัวคือมองว่ามันมีการผูกปมเรื่องของรักในรอยแค้นเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไขคดีเสร็จแล้วมันต้องเป็นการเคลียร์ใจแล้วก็การพิสูจน์อะไรบางอย่างมันระหว่างทูซูนไปที่จะเอซื้ออไอเดียเจ๊อืมอืมันทูซูนมก็ใช่ดูกันต่อไป ก็ต้องดูต่อไปเอแต่ใดๆอเมื่อกี้ตอนฉากที่อยู่หน้าวัดอืม อืมโทษนะคะถ้าฉันเห็นเงาตะคุ่มมุดไปมุดมาฉันดูไม่ออกว่าตัวอะไรฉันวิ่งก่อนแล้วนะฉันไม่ลงคุณตำรวจจากรถเลยเขาเป็นตำเขาเป็นรวจค่ะตำรวจค่ะแล้วเขามาหาผู้ฉันกลัวต้องสงสัยค่ะโอ้เดี๋ยวเป็นไม่แต่เอาผีขึ้นมา จริงๆนะในวิธีการเข้ามาแบบเนี้ยตัวเนี้ยไม่มีผลอะไรเลย ใช่ เตัวนี้ตัวหลอออกเพราะมันทูชีพอ่ะนึกออกไหมคือการเนาะมาแบบปีนรั้วแบบใดๆแล้วโอเออย่างเงี้ยโนฉันตัวหลอกไอ้ตัวนี้ตัวเออหลอกฉันดีคอยแค่ไอ้เนี่ยนั้นแหละเพื่อให้คนทั้งหมดถูกแห่ไปตรงนี้แล้วถูกตัวจริงฆาตกรเข้าไปเสียบเราหิ้ใช่วไปแล้วฆาตกรปล่อยคิวออกมาอืมให้ไปดึงดูซึ่งดความสนใจซึ่งแต่เอาจริงๆนะพอเรารู้แบ็กกราวด์ตัวละครจากที่เราแค่ฟังนะอืมเรายังบอกเลยว่ามึงช่วยจัดการเลยเถอะเห็นไหมโทมันษนะคะคือลัทธิเห็นป่ะเห็นไหมถ้าฉันเป็นตำรวจนะฉันก็โอ้ยโทษทีมาไม่ทันรถติดเนี่ยพวกเออเธอเห็นไหม กำลังทำตัวเป็นหนึ่งในลัทธิคนที่เป็นลัทธิสันเตี้ยถูก ก็ก็ไม่เถียง อ่ะไม่ต้องเถียงเจ๊ไม่คือคือหรอกเพราะว่าเราเราต้องบอกว่าเรามีอารมณ์ร่วมกับ มีอารเรื่องพวกมณ์ร่วมนี้ใช่ถูกไหมแล้วแล้วสิ่งที่เราเห็นอันเนี้ยมันไปเปรียบเทียบเคียงกับความเป็นจริงเราก็แอบเห็นเพราะฉะนั้นใชการจัดการ่คนประเภทเนี้ยมันทำให้รู้สึกว่ามันแค่ทำอะไรนี้ไม่ได้มึงยังน้ออ่ะยไปคือคือถูคือเรากอ่ะคือส่วนตัวป้านะป้ามองว่าที่เรามองอย่างเงี้ยคือหนึ่งเลยเราไม่ได้เป็นผู้ที่สูญเสียเพราะฉะนั้นอ่ะมันมีความเห็นใจเหยื่อแต่เราก็เอจะดึงสติอแล้วก็ยั้งตัวเองกลับมาได้ว่าเฮ้ยมันไม่ถูกนะแต่ถูกว่าแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเหยื่อที่สิ้นหวังแล้วแล้วทำขึ้นมาแล้วเหยื่อที่สิ้นหวังแล้วมีคนคนหนึ่งอ่ะมีคดีแบบนี้เกิดขึ้นมาเหยื่อที่สิ้นหวังอ่ะเขาก็อาจจะแบบนี้อ่ะคือความหวังของเขาที่เขาจะได้จัดการกับ ใช่แต่สิ่งที่ได้สำหรับเราคือความสะใจอันนี้พูดตามตรงใช่อืมเออยิ่งเห็นหน้าคนหน้าไหว้หลังหลอกหน้าอย่างหลังอย่างแบบเนี้ยแล้วหน้าไหว้หลังหลอกถึงขนาดที่เอาเหล้าไปแอบไว้ในตู้เก็บพระไตรอุโบสถ ปิฎกอะเธอเออโหมึงนี่แบบอันนี้คือขออนุญาตใช้คำว่าเฮี้โอ้ยจโหริงมึงนี่โอ้โหสะใจกูมากเลยอ่ะๆเออป้ากำลังเป็นหนึ่งในลัทธินะคะไม่หมายถึงว่ามึงเฮี้ยสะใจกูมากเลยถูกไหมล่ะอ้าวคือจริงๆมันก็จริงต้องการซีรีส์ก็ต้องการที่เราเห็นนี่แหละว่าอันเนี้ยคือความชั่วร้ายอืมของพฤติกรรมแล้วสถานที่ก็ไม่ให้ความเคารพอืม เพราะฉะนั้นอ่ะการถ้ามันจะโดนEPหน้าเปิดมากลายเป็นเอออย่างนี้ไปแล้วเนี่ย ทุกคนก็จะแฮปปี้เย้แน่ใช่นอน แล้วเพราะว่ายิ่งพานไปตีข่าวคนยิ่งปั่นแฮชแท็กแล้วแบบถูเพราะเนว่าครอกแท็กกันกฎเนี่ยสขึ้นมา
คือคนที่เอาเหล้าไปซ่อนในตู้พระไตรปิฎกอะกฎหมายทำอะไรมันได้เหรอไม่ได้เพไม่ได้ราะไม่มีไงกฎหอืมายมข้อไหนอันห้ามเนี้ยคือต้องซ่อนเหล้าในตู้ใช้สารเตี้พระไตรปิฎก ยสถานเดียวไงถูกแต่ว่าปะอันนี้คือชั่วหลายคดีแล้วหลุดหมดเอออืมอืมมีค้ามนุษย์มีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นสมมตินะเราจำลองตัวเองว่าโอเคถ้าวันหนึ่งเราเป็นพ่อแม่ที่ลูกเราเป็นเหยื่อในคดีค้ามนุษย์โดยอีเนี่ยแล้วแม่งเสือกหลุดคดีออกมาเราจะเจ็บแค้นมันขนาดไหนอืมจริงเออคือบางทีมันแล้วมันคนสิ้นหวังเนาะสิ้นหวังในกระบวนการยุติธรรมอ่ะแล้วเชื่ก็อเถอะคนที่จะต้องเจอในหันเข้าเคสเนี้ยมันไม่ใช่บ้านเดียวอืมมันต้องหลายเรื่องหลายราวหลายบ้านหลายเคสเพราะว่าการค้ามนุษย์หรืออะไรก็แล้วแต่มันไม่ใช่แบบค้าหนึ่งคนแล้วจบอืม พวกนี้ค้าเป็นอืร้อยเป็นมพันเพราะฉะนั้นมันก็เลยเนี่ยซีรีส์กำลังพาเราแล้วก็พาตัวละครในซีรีส์ด้วยกันให้ความชอบธรรมกับเนครอสในการที่แบบอืมจัดการจัดการน่ากลัวเนาะคือซีรีส์อืน่ากลัวเหมือนกันมนะเอาจริงคือมันดาร์กพอแล้วพอดีคือถ้ามันสมมุติมันเป็นแค่เฉพาะเขาเรียกอะไรมันเหมือนเฉพาะเกมๆเราจะไม่อารมณ์ร่วมสักเท่าไหร่อืมแต่พอเอารีเลทกับความเป็นจริงใส่เข้าไปปุ๊บมันจะมีอารมณ์ร่วมคูณ100เข้าไปเลยเพราะเราก็หมั่นอืไส้มันอยู่มแล้วอืม นึกออกปะจริงเหมือนเคสทนายเมื่อกี้ที่บอกว่าแบบทำคดีให้ลูกเศรษฐีขับรถชนคนตายเมาแล้วโอ้ขับรถชนคนตายแล้วหลุดคดีอะไรเงี้ยอืมคือเราแบบโหอารมณ์ร่วมมันมานะว่าอีคราวนี้มึงชั่วสะใจกูคือมากเลยมันคืออืมเราต้องบอกว่าพอภาพเนี้ยปุ๊บอะเรารู้เลยว่าเคสไหนอืมคำถามคือแล้วเราอ่าเราไม่เราไม่มีอารมณ์ร่วมออโตเมติกได้ไงอะเออถูกปะ คนในสังคมมีความเจ็บแค้นกับเรื่องราวพวกนี้อเอยู่อคือเพราะว่าอันเนี้ยคือ privilege อย่างหนึ่งที่เขาสามารถจัดการได้อืมมันมีคนที่เมาแล้วขับแล้วออกมารับผิดชอบต่อสังคมจริงๆก็มีให้เห็นอืมแต่ไม่ใช่ใช้ทางเทคนิคทางทนายเพื่อจะทำออกมาให้เห็นอืมเพราะว่าอย่างเคสเรายกตัวอย่างก็ได้เคสหนึ่งคือเสียเบนซ์อืมรับผิดชอบไปกี่สิบล้าน อืมรับโดนรับผิดรับผิดชอบชอบลูกจลูกริเขางที่ที่สูญเสียครอบครัวไปแล้วรับเป็นลูกแล้วส่งๆอืมเสียเรียนจนกระทั่งจบจนกระทั่งทุกสิ่งทุกอย่างคำถามคืออย่างเงี้ยสังคมให้อภัยเพราะว่านี่คือความจริงใจในการแก้ปัญหาถูกป่ะแต่มันก็มีเคสอย่างเคสบางเคสที่แบบไปแก้นู่นไปแก้นี่ไปทำนู่นไปทไปทำนี่ทำให้ำเดือดทำดังร้อนไปทั้งเป็นข่าวระบบอืมแล้วสุดท้ายมาตัวเองก็ไม่ได้อยู่หนีไปไหนก็ไม่รู้ อะไรอย่างเงี้ยอืมมันก็ทำให้เห็นมีอารมณ์ร่วมค่อนข้างชัดอืม เออ เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยมันน่ากลัวตรงที่เราเริ่มมีอารมณ์ร่วมมากๆแล้วก็เราเห็นดีเห็นงามกับการเห็นทำความไม่ดีเราเริ่มเห็นเราเห็นงานกับสารเตี้ยถูกเออเออเออซึ่งความสะใจแล้วก็มันมาก่อสิ่งนความถูกต้องนุ้ยเอาจริงจริงอืแล้วก็มสิ่งที่น่ากลัวอย่างหนึ่งสำหรับเรื่องนี้แล้วเราเองรู้สึกกลัวก็คือชื่ออะไรไม่รู้ในเรื่องอ่ะน้องน้องสิงห์น้องสิงห์ๆน้องสิ่งน้องสิงห์น่าจะโป๊ะไปปูดอ่ะกลัวน้องสิงห์กลัวแพรวกับปริมจะไปโป๊ะมากเลยโป๊ะแน่กลัวไปเพราะว่าหนึ่งคือการทำงานอยู่ตรงนั้นมันคือต้องแลกเพราะเนื่องจากน้องเป็นอืมเทรนนีนี่เนาะ อืมเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ตรงเนี้ยเชื่อเถอะว่ามันถึงเผลอๆก็หลุดกันแน่อีพีหน้าแล้วแหละซึ่งมันมีฉันว่าหลุดความเสี่ยงข้อหนึ่งคือมันคือเราก็ต้องเข้าใจว่าเด็กฝึกงานน่ะอืมมันก็ต้องทำให้ตัวเองมี performance ในการอยู่อ่ะคือต่อให้ปริมไม่หลุดแต่ปริมเล่าให้แพรวฟังแล้วเเดี๋ยวแพรวก็หลุออดเออแล้วมันเป็นเด็กน้อยอ่ะต้องเข้าใจก่อนใช่เด็กเพิ่งจบยังวะจบยังไม่จบยางมหกก็เธอ เราต้องนึกออกไหมเพราะฉะนั้นไอ้ คัน judgment ที่หัวเลยมันต้องคิดอ่ะมันยังไม่พร้อม แล้วมัน privacy ของเคจะหายไปทันทีอืมใช่ฉันว่าตอนเนี้ยนางยังคิดออกว่าอืมจะต้องเอาอะไรไปเป็นข่าวถึงอืมวันที่คิดไม่ออกละอืมจะเอาอะไรไปนำเสนอดีนางก็ต้ออะละงเปิดหน้าอันเนี้ยแหละมิสเตอร์คิวไม่พอตรงนั้นถ้ากรณีออกมาเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยความหายนะจะไปเกิดขึ้นกับเคอืม
อืมแล้วเคจะกลายเป็นบุคคลสาธารณะที่ต้องถูกถล่มอืมเพราะฉะนั้นก็ต้องมีอติมาปกป้องอุ้ยเธอตีกุ้มกิ่มมาก แอบมองแอบยิ้มตลอดตีเอ็นทำไมติดูเขามากเดี๋ยวก่อนทำไมตีต้องอมยิ้มทุกครั้งที่มองหน้าช่วยอธิบายเจ็กก่อนพูดซิใช่เขาน่ารักใช่ไหมล่ะตีชอบใช่ไหมล่ะสรุปขอโทษนะคะขออันนี้ก่อนเลยฉันข้องใจมาตั้งแต่ EP แรกๆละว่าว่าดิวทีหรือทีดิวคะว้าเขาว่ากันยว่าเขาเขาเขาว่ากำหนดมาให้กันว่าว่าเป็นดิวทีเป็นดิวทีแต่ว่าตีอ๋อเหรออ่ะตีมัสคูลีนมากคือไม่ใช่เขาหมายถึงตอนเนี้ยเขาเป็นมิตรภาพเออ ร้อยเอาบาทป่ะร้อยเอาบาทป่ะเธอคะฉันบอกเลยนะคะเหลือหอมหัวอย่างเดียวเออสายตาคำพูดให้ไปหมดแล้ว เออไม่คือไหวพูดแต่ใจจริงให้ไปไม่คิดอะไร จริงทุกวันเนี้ยที่ยังเกี่ยวคำว่ามิตรภาพไว้คือยังไม่หอมหัวกัน จริง เท่านั้นเลย โอ้โหแล้วแล้วตั้งแต่ต้นเลยอ่ะตั้งแต่แบบใครเข้าห้องน้ำเขาปวดฉี่คือทำไมอ่ะทำไมวอตีแวต้องมองเราร์ยิ้มแบบนั้นอ่ะเออเออคือเอาจริงๆนะด้วยความจนถึงอีพีนี้เนี่ยนะเจ็ดยังไม่เห็นความใดๆของเคต่อตีเลยนะเคอ่ะใช่เออเคเจ็ดยังไม่ไม่อะไรเห็นสักนิดเลยนะแค่มีเอ๊ะนิดหน่อยๆตอนแปะบัสเตอร์อืม แต่ตีเนี่ยนะกุ้มกิ่มตั้งแต่อีพีหนึ่งจนกระทั่งอีพีสามพันฟันธสีงเจ้าชู้ประตูดินบอกเลยสารวัตรคนเนี้ยอ่ะคือฉันกำลังมองว่ามันเป็นบุคลิกส่วนหนึ่งเป็นบุคลิกของตัวละครทั้งคู่อืมคนหนึ่งเปรียบเสมือนไฟอีกคนหนึ่งมันเสมือนน้ำแข็งอย่าเรียกว่าน้ำแข็อ่งเลยค่ะเรียกว่าากำแพงค่ะ ฉันว่านางมีความแบบน้ำแข็งที่นิ่งเยือกเย็นมีโลกส่วนตัวสูงอะไรแบบเนี้ยคือมีความหวาดระแวงและอ่อนไหว คือ อีกคนหนึ่งก็พร้อมจะพุ่งเข้าใส่เหมือนไฟที่ทะลุดุดันนี้มันก็คือความตัวละครแหละด้วยความที่ตีเนี่ยน่าจะมีความแบบต้องรู้ต้องเห็นต้องอะไรอย่างเงี้ยมีความทะเยอทะยานมีความอยากได้สูงเขาเรียกอะไรมีแพชชั่นสูงมากในการทำตรงอืนี้อย่างเงี้ยมในขณะที่ตัวเคอ่ะจะต้องห่อความลับเนี่ยความลับเรื่องพ่อเนี่ยก็ต้องห่อคือมันปิดจนแบบโหเป็นตัวละครที่ปิดมากเลยนะทุกท่านั่งก้มหน้าไม่สบตาคือปิดทุกอย่างจริงๆอ่ะ แม้กระทั่อืงในรถตู้มวันนี้เห็นปะล่ะว่าจังหวะที่นั่งแล้วก็ลีนแบ็กเห็นปะล่ะแต่ในนั้นแต่วันที่เปิดอ่ะเงายังถูกคาดไปเกือบอืมผูหน้าเลยนะแต่วันที่เปิดอ่ะแล้วลีนแบ็กลงไปแล้วสายตาออกอ่ะโหโคตรโอ้โหน่ากลัวเลย โอ้ เดวิ aggressive ลอะจริงมากอ่ะอันนั้นคือเดวิลเลยนะดิวโหมีคลอสดมากเลยฉากเนั้นอ่ะออโหดแบบไหวการแสดงอันนี้ชมดิวเลยอ่ะ อันนี้โอ้ชมเลยนะเพราะว่าแบบว่าจริงมันในเปลี่ยนสายตาเลยเนาะนั้นเราไม่ได้คาดว่าเราจะเห็นสายตาแบบนี้เลยนะคือมันมาเหมือนเขาบียอนดีดนิ้วมากอ่ะทีแล้วเขาเปลี่ยนบุคลิเอกได้เลยอ่ะอเหมือนคือที่ป้าบอกอ่ะโจ๊กเกอร์มาเองอ่ะในอจังหวะที่ออกมาเลยู่เฉยๆแล้ยอ่ะวแบบวูบเวียดขึ้นมาเลยเฉยๆอ่ะ เราเวียดน่ากลัวเอมากอแล้วอืมมันก็เลยทำให้เอาเราแอบรู้สึกนั่นแหละว่าเราก็ไม่อยากจะทิ้งความดาร์กตรงเนี้ยของตัวละครคือ ซึ่งมันอาจจะมีส่วนอย่างที่เจ๊บอกก็ได้ไงเราเห็นความสาแก่ใจออกมาเหมือนกับตอนที่เขาวาดการ์ตูนที่เขาวาดเนอืคอสมแล้วเขายิ้มออกมาอะไรเงี้ยเออโหแบบมันมีเดวิลไซด์อะออกมาอืมอืมจริงน่ากลัวน่ากลัวมากแล้ววันนี้ดิวเล่นโหดหลายฉากมากใช่ที่ป้าทักเลยอะถ้ากินน้ำแล้วเดี๋ยวอ้วกนะเออจะใช่แป๊บหนึ่งด้วยมากนะทิ้งระยะเวลาให้มัน processing ด้วยนะเออแล้วก็ไปอ้วกแบบแบบๆตกใจมากอะคือแบบเฮ้ย เอออืคือตอนมแรกเราคิดว่ามันเขาเรียกว่ามันจะรีแอคชั่นเกิดทันทีไงผลปรากฏเปล่ามันให้เวลาแล้วก็เหมือนกับให้ได้ลงไปจมันริง เครียดในเออแล้วมันค่อยๆอึ๊บออกอีกทีหนึ่งอ่ะคือมันเป็นอาการจริงๆของคนที่เป็นแพนิคหรอปะคือคือ
ส่วนตัวเวลาแพนิคอ่ะมันจะเวียนหัวมากกินอะไรไม่ลงกินอะไรแล้วก็พุ่งนึกออกปะคือแพนิคอ่ะเห็นปะว่าหายใจถี่หายใจถี่จนมันอ่าจะเวียนอ่าหัวคือมันจะมึนแบบมึนอ่ะมึนหัวจะทิ่มอ่ะเวียนหัวมากแบบมันหวิวอ่ะเคยรู้สึกมันจะเป็นลมปะเออเออแบบรู้สึกไม่เครู้สึกแบบยเนี่ยวิวเอาอะไรเอาเอาเงี้ยมันหวิวอารมณ์บ้านหมุนเอาอารมณ์บ้านหมุนวิ่ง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 เออเอาแบบมืดๆอย่างนี้เไหมออคือด้วยความที่พอหายใจถี่มากๆแล้วมันแบบวิงแล้วมันมึนอะไรเงี้ยแล้วแล้วพอกินน้ำปุ๊บมันจะพุ่งมันจะแบบมันจะอ้วกอ่ะซึ่งคือแบบนี้เลยก็คือกินลงไปพยายามจะฝืนก่อนเพื่อให้แบบอย่างน้อยดื่มน้ำสักหน่อยให้มันเย็นลงอย่างเงี้ยแต่ว่าสักพักมันทนไม่ไหวมันดีอ่ะอืมก็เลยแบบพอเห็นฉากนี้รู้สึกเลยว่าแบบอีน้ำขวดเนี้ยถ้าอ้วกนะจะสมจริงมากอ้วแล้วก็กจริง อืมอ้วกค่ะ จริงแบบว่าเลิศนะใจอ่ะคือดิเอวเล่นแพนิคอได้โอ้สะใจแล้วหายอย่างที่ป้าบอกเลยเขาหายใจหายใจถี่เอแต่สั้นอเออเราก็แบบลุ้นหายใจจริงไปด้วยไงแบบตอนดูอ่ะอืมคือมันหายใจสั้นแต่ถี่คือมันหายใจไม่เต็มปอดหายใจไม่ได้ทำให้มันรีคอเวอร์แต่มันยิ่งไปกระตุ้นให้เครียดอ่ะวิธีหายใจแบบอืเนี้ยมเอออ่ะแล้วพอมาเป็นฝั่งทีบ้างวันนี้สายตาดีนะมันมีทีเล่นความแบบทีดีอ่อนโยนขึ้นอืมพอรู้ว่าเขาแบบไม่ได้เป็นคนร้ายหรืออะไรอย่างเงี้ยสายตาเขาดูอ่อนโยนไม่ใช่รู้คือลุ้นว่าอย่าเป็นคนร้ายไม่ใช่ลุ้นอย่างนั้นค่ะอย่าเป็นกรุเอ๊ะหรือณาเข้าใจสายตาให้ถูกต้องเขาอ่อนโยนด้วยค่ะมาตั้งนานแล้วนะเข้าใจให้ถูกต้องด้วยคือเออคือมันมีสายตาคือทุกคนพูดสารวัตรอ่ะมันมีสายตากุ้มกิ่มมาก่อนก่อนหน้าที่คิดว่าคนเนี้ยจะเป็น นึกออกปะคือเขามีสตาร์ให้กับคุณเคที่เป็นนักเขียนการ์ตูนตาหวานเออแบบหนึ่งมาก่อนใช่แล้วพอเป็นผู้ต้องสงสัยพอมารู้มันก็เปลี่ยนไปแบบหนึ่งแล้วพอวันนี้พอเขาไม่ใช่อ่ะมันยิ่งมันก็กลับกว่าสายตาดีเดิมแรกอีกนะเนอะจริงแล้วมันมีความขอโทษอยู่ในนั้นน่ะจริงมันมีความห่วงใยมีความขอโทษมีอะไรก็ไม่รู้มันมีบ้าบอควาเอมของอฉันมันมีความของฉันเข้าใจไปด้วยแล้วแบบวันนี้ก็จะเหมือนแบบเขาเรียกอะไรนะคือจะอาจจากปกติเขาเป็นคนที่ดุดันอยู่แล้วเนาะภายนอกอะไรอืมเงี้ยพออยู่กับเคสองคนน่ะนางจะมีความคอยสังเกตเฮ้ยแพนิคเหรอเข้าไปดูแลหน่อยสิอือะไรแบบมเนี้ยคือก็ใส่ใจเป็นคนนั่นแหละดุใส่ใส่ใจเป็นคนใจดุแต่ยอมเธอแค่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยใส่ใจเป็นพิเศษเลยเธอเออดูเธอคืกับ อคนพิเศษกับลูกนอนแล้วสั่งโอ้โหสั่งเช็ดเลยล่ะค่ะไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยค่ะแต่แต่พอกับคนเนี้ยเขาบอกว่าเออผมอยู่กับคุณทั้งคืนไม่ได้นะไว้แป๊บเดียวเดี๋ยวก็จบแล้วอืมนี่เธอขาเนี่ยเนี่ย เนี่ยตีเราอะแพ้ทางเขาเชื่อเถอะ เออ อืมโอ้แต่พูดถึง EP รวมสนุกอีกสนุกแล้วคือสนุกเราต้องบอกว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยดำเนินเรื่องได้สนุกสะใจสนุกแล้วปมมันดูแล้วแบบแคะยากชอบซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่สนุกค่ะถูกค่ะบอกเลยเพียงแต่ก็ติเหมือนเดิมนะคะสั้นค่ะ ว่าสั้น EP เนี้ยสั้อ่ะนค่ะคือคือด้วยความที่เราอะเป็นสาววายเราก็จะมีมุมเห็นนู่นเห็นนี่แต่ว่าถามว่าถ้าคนที่ไม่ใช่สาววายมาดูอะยังสนุกไหมสนุกสนุกอืมมันซัสเพนมันตามติดหน้าคือ ติดตามไงมันจะไปยังไงต่อใดซีรีส์ซีรีส์ดีด้วยตัวเองๆเออแล้วก็เติมเติมหัวใจสาววายอย่างเราลงไปยิ่งสะใจจริงจริงเออดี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 อ่ะมันจะมีความดีดีอยู่อีกมุมบ้าหนึ่งอ๋อเหรอเนี่ยเอย่างเงี้ยเข้าใจออป่ะแบบแกอย่างเงี้ยเอออืมเนี่ยแล้ว EP หน้าเขาก็ต้องไปสืบคดีด้วยกันอีกใช่ปะคารีน่าคราก็ไอ้วนี้แหละนักการเมืองคนนี้นี่แหละเออก็คือใช่คือก็ป้ากำลัจะงมองว่า วาตานาเบะเซโกะยังไงก็แค่นั้นแหละคดีมันจะละเอียดขึ้นเว้ยเพราะว่าคดีหนึ่งคดีสองมันคือเป็นการเล่าเซตมาตอนจบเรียบร้อยของคดีแล้วอืเล่าตอนมเจอแล้วคดีสามเอ้ยเริ่มแล้วเริ่มหาตัวแล้วว่าจะเป็นใครที่มีโอกาสเป็นไปได้
คดีเนี้ยเจอตัวแล้วด้วยซ้ำก่อนที่จะหายไปอ่ะแต่ไม่ทันแต่แต่สุดท้ายมาแพ้เราทางว่าต้องไม่ทันอืมคืออาจจะแบบเขาเรียกอะไรวะอาจจะเดาถูกอาจจะแบบใกล้ตัวเอฆาตกรอไปเรื่อยๆอ่ะอืมจับทางได้แทร็กเจออืมแต่เพราะว่าคดีไม่ทันแผสามนช้าไป2 ชั่วโมงเอคดีเนี้ยอมันอาจจะช้าไปแค่แบบหลักนาทีอ่ะ เออเเป็นออไปได้อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นไปได้งวดขึ้นเรื่อยๆแน่ๆอะแล้วคดีถูกมันจะถูก extend period ให้เราได้ตามลุ้นไปกับว่าจะทันไหมจะทันไหมใจหนึ่งก็เกลียดอีเหยื่อแต่ใจหนึ่งก็ลุ้นให้แบบช่วยทันอะไรเงี้ยอืม เออ แต่เชื่อเถอะว่าเกินครึ่งให้มันโดนเจียนเชื่อฉันในพาร์ทของความสัมพันธ์เขาก็น่าจะได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเรื่อยใช่โอ้ยผูกกันติดซะขนาดนั้นมันไม่ต้องใกล้ชิดยังไงถูกเอาดีๆอาจจะมีอาการแพนิคมาอีกเราได้ดูคือแลกันอีกส่วนตัวนะกลัวความใกล้ชิดมากเลยเจ๊ เนี่ยพอไม่คือพอมันใกล้ชิดใช่ปะเคก็จะเริ่มไว้ใจพัดมากขึ้นเริ่เมปล่อยใจออแบบเหมือนกับว่าวางใจในตัวพัดมากขึ้นในความเป็นเพื่อนเนาะในความเป็นแบบในความเป็นกัลยาณมิตรคนหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตอะไรเงี้ยแต่ว่าพอวันหนึ่งอ่ะที่เขารู้ว่าพัดรู้คือใครอ่ะมันเจ็บเว้ยแต่เขาก็เป็นลูกไงๆเขาว่ามันก็ไม่ได้เป็นคนคือแสกกำทำอยู่ดีพันมันก็พูดอ่ะไม่ได้แต่คุณไงรู้เรื่องเวลาตีนี้มาตลอสเตอริโอดไทป์อ๋อแต่ไม่พูดไม่ยอมบอกโบรโบรกูคุณงงกำลังหลอกใช้ผมนึกออกปะมันฉันเซ็งจะมีอะไรล่วงหน้าเลย เฮ้ยไม่เป็นไรคืนดีด้วยการแต่งกันเท่านั้นค่ะฮะ เลยเหรอคะแต่ก็เห็นค่ะด้วยเออไม่รับเห็นความเห็นต่างด้วยนะค่ะเนาะก็แล้วใครเห็นเบาะแสอะไรยังไงหรือว่ามีความคิดเห็นจุดไหนอะไรยังไงเออเนาะที่โยงหรือว่าไปเพราะว่าบอกใครว่าเรื่องนี้คิดว่าเป็นบอสปอสยไม่ได้หรือยังไงถูกไหมเออเพราะฉะนั้นเรามาคาดเดาไปด้วยกันว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันจะไปยังไงต่อเนาะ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 ก็เอาว่าวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาด้วยกันอีกทีหนึงใน EP ที่4นะครับวันนี้พวกเรา3 คนในพาร์ทรีแคปขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครัสวัสดีบครัสวัสดีครับบบาย